สวัสดีค่ะวันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเมี่ยงปลาทูน้ำจิ้มถั่วตัดค่ะไปดูวิธีการทำกันเลยเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำจิ้มถั่วตัดก่อนนะคะเริ่มด้วยกระเทียมค่ะ20 กรัมค่ะตามด้วยพริกนะคะ20 กรัมค่ะเราใส่ลงในครกนะคะเดี๋ยวเราจะโขลกรวมกันค่ะต่อด้วยรากผักชี2 รากค่ะเราโขลกทุกอย่างรวมกันให้ละเอียดเลยค่ะหลังจากพริกกับกระเทียมนะคะและรากผักชีละเอียดดีแล้วนะคะเราก็ใส่ถั่วตัดค่ะเราใช้ถั่วตัด100 กรัมค่ะเราก็หักให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะใส่ลงไปจะได้ตำได้ง่ายนะคะถั่วตัดเขาจะมีรสชาติหวานอยู่แล้วนะคะเราจะไม่เติมน้ำตาลแล้วนะคะแล้วเราก็ตำให้ละเอียดค่ะหลังจากละเอียดเข้ากันแล้วเนี่ยเราเติมน้ำอุ่นไปประมาณ7 ช้อนโต๊ะค่ะอันนี้กะดูนะคะหลังจากนั้นเราเติมน้ำปลานะคะ2 ช้อนโต๊ะค่ะต่อด้วยน้ำมะนาวค่ะ3 ช้อนโต๊ะค่ะเราชิมรสชาติดูตามชอบเลยนะคะถ้าดูแล้วเขาแห้งไปเราสามารถเติมน้ำอุ่นได้อีกนะคะแล้วก็คนทุกอย่างเขาให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นเราเติมเกลือลงไป1/4 ช้อนชาค่ะเรื่องรสชาตินี่ปรุงตามชอบเลยนะคะก็เสร็จแล้วล่ะค่ะอันนี้เป็นน้ำจิ้มถั่วตัดของเรานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของปลาทูกันค่ะเราก็นำปลาทูที่ได้นะคะเลือกตัวขนาดไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะเอาลงไปทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะก็ทอดจนเขาเหลืองนะคะหลังจากนั้นนะคะเมื่อปลาทูเหลืองกรอบแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของผักค่ะผักวันนี้นะคะเอจะใช้ผักกาดขาวนะคะโหระพาวอเตอร์เกรสแล้วก็ผักชีไทยผักชีฝรั่งนะคะอันนี้เราเตรียมผักตามชอบเลยนะคะเราก็จัดใส่จานให้เรียบร้อยนะคะตามด้วยปลาทูที่เราทอดเอาไว้ค่ะแล้วก็ตัวน้ำจิ้มถั่วตัดของเรานะคะแล้วก็ตามด้วยขนมจีนค่ะเราอาจจะใช้เป็นตัวเส้นหมี่ก็ได้ค่ะก็เสร็จแล้วค่ะเมี่ยงปลาทูน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกด Subscribe หรือกดติดตามและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเพื่อนๆต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ